เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเราต่างเริ่มสัมผัสได้ถึงความเก่งกาจของ AI ยิ่งในวงการของ Developer ที่เขียนโค้ดได้ดีเลยทีเดียวนะฮะแต่ทีนี้ครับมันมีงานวิจัยหนึ่งจากชิงหัวกับเควนทีมครับที่ได้มาศึกษาจริงๆแล้วว่าการที่เจ้าตัว AI มันเก่งขึ้นได้ในแง่ของโค้ดเราเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ย response ทั้งหมดที่ถูกเจนออกมาเนี่ยครับมันมีเพียงแค่ 20% เท่านั้นที่เป็นตัวชี้ชะตาเลยว่าคำตอบมันจะถูกหรือจะผิดขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยผมจะได้เอาไปพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีขึ้นส่วนในระหว่างนี้ฝากช่องปากกระพงซ่าด้วยนะครับก่อนไปต่อนะขอปูพื้นฐานนิดเดียวเท่านั้นครับคือเวลาที่ AI มันคิดนะครับมันจะพ่นสิ่งที่เรียกว่าเป็นโทเค็นหรือว่าหน่วยคำที่เล็กที่สุดออกมาแต่ละตัวแล้วก็ต่อกันเป็นเหมือนเชนยาวๆไปเลยฮะเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น chain of thought ให้มองว่ามันเหมือนเวลาที่เราเขียนโน้ตทดเลขในกระดาษทดเลยครับทีนี้มันจะมีค่าหนึ่งครับที่เราเรียกว่าเป็น entropy พูดภาษาง่ายๆคือระดับของความลังเลของ AI ละกันหมายความว่าถ้า entropy ต่ำแต่ว่ามันเหมือนมันไม่ได้ลังเลมากมีทางเลือกชัดเจนทางเดียวเท่านั้นมั่นใจมากๆเดาง่ายๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่าของ entropy มันสูงขึ้นนะครับแปลว่าตรงนี้มันมีทางเลือกที่เป็นไปได้หลายทางว่าโทเค็นถัดไปควรจะเป็นอะไรกันแน่ซึ่งทำให้ AI ต้องตัดสินใจอย่างจริงจังแล้วครับว่ามันจะเลือกใช้โทเค็นไหนต่อไปดีว่าแต่เขาเจออะไรนะฮะเขาเหมือนเจอความลับสวรรค์เลยครับเพราะว่าใน Chain of Thought หรือว่าชุดความคิดต่างๆของ AI เขาบอกว่า 80% เนี่ยมันเป็นคำที่เดาง่ายๆหรือว่า low entropy ครับเช่นคำว่า there is of หรือเครื่องหมายพวกแบบบวกลบคูณหารอะไรต่างๆซึ่งมันจะกระจายตัวแบบนี้ในลักษณะที่เป็นคงที่ในทุกโมเดลเลยครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คืออีก 20% ของโทเค็นที่เหลือนี่ครับที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนหัวกะทิเลยมันคือจุดที่ AI มีความลังเลในการคิดครับซึ่งเปเปอร์ตรงนี้เขาจะเรียกมันว่าเป็น forking tokens หรือว่าทางแยกครับตรงนี้นี่แหละครับจะเป็นตัวชี้วัดว่า AI มันจะตอบคำถามแล้วมันจะเดินไปในทิศทางที่ถูกหรือทิศทางที่ผิดนะครับก็ขึ้นกับตัวนี้แหละส่วน80% ที่เหลือเนี่ยมันเป็นแค่เหมือนตัวเติมประโยคให้มันสมบูรณ์ตามไวยากรณ์เฉยๆสมมุตินะครับประโยคที่บอกว่า wait let me check อะไรประมาณนี้มันคือเป็นทางแยกให้เกิดการใช้เหตุผลหรือว่าเป็น forking tokens นั่นเองครับมันคือช่วงเวลาที่อย่างเราเองก็คืออาจจะต้องมาตัดสินใจในอีกทางเลือกหนึ่งหรือเปล่าซึ่งมันตรงกับทาง AI ครับว่าช่วงนี้มันต้องคิดต่อแล้วว่าทางต่อไปหรือว่าโทเค็นถัดไปควรจะเป็นอะไรดีแล้วที่เด่นที่สุดเลยครับคือว่าพอเขาไปดูการเทรนด้วยpost training รูปแบบหนึ่งเนี่ยครับเขาบอกว่าค่า entropy ตรงนี้ครับมันจะเปลี่ยนเฉพาะตรง 20% ที่เป็นทางแยกนี่แหละส่วน 80% ที่เหลือเนี่ยค่ามันแทบไม่ขยับเลยตลอดการเทรนซึ่งแปลว่าวิธีการที่เราทำให้ AI มันเก่งขึ้นเนี่ยครับมันน่าจะไปโฟกัสที่ตัวของ 20% แทนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเนี่ยพอรู้แบบนี้ครับเขาเลยจับทางการทดลองได้เลยครับก็บอกว่าถ้าเกิดว่า 20% ของโทเค็นในการคิดของ AI เนี่ยมันสำคัญที่สุดงั้นเราก็เทรนโมเดลแค่ 20% ของโทเค็นมันจะเป็นไปได้ไหมนะเพราะว่าวิธีปกติเนี่ยเราเทรนกันทั้ง 100% ของโทเค็นทั้งหมดเลยไงแบบไม่ได้แยกแยะอะไรเลยซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าเลิศเลยเพราะว่าการใช้แค่ 20% ของโทเค็นเนี่ยครับกลับให้ performance ที่ดีกว่าการใช้ทั้ง 100% ซึ่งไปดูชุดข้อสอบที่เขามาเป็น benchmark นะครับก็เป็นข้อสอบทางคณิตศาสตร์โอลิมปิกอย่าง AIME ปี 25 แล้วพวกนี้ครับก็พบว่าโมเดลเนี่ยมันทำ performance ได้ดีเหมือนกันเลยนะครับก็เพิ่มถึง 11 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเมื่อเทียบกับการใช้วิธีปกติแล้วเทรนด์ที่น่าสนใจก็คือว่ายิ่งโมเดลขนาดใหญ่ขึ้นมันยิ่งได้ประโยชน์จากเทคนิคนี้บ้างยิ่งขึ้นครับอย่างรุ่นเล็กสุดก็8 บิลเลียนก็ทำได้พอๆกับวิธีปกติแต่พอขยับมาเป็น14 บิลเลียนบ้างหรือว่ามากกว่านั้นบ้างมันก็เพิ่มขึ้นไปนิดนึงครับก็ขอสรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันครับก็คือว่าการคิดส่วนใหญ่ของ AI ตัวนี้ครับมันเหมือนกับว่าเป็นการเลือกว่าให้โทเค็นถัดไปเนี่ยควรจะเป็นอะไรเหมือนเลือกเดินให้ถูกทางประมาณนี้ครับทุกครั้งที่เกิดทางแยกซึ่งงานชิ้นนี้บอกเราอย่างหนึ่งครับก็คือว่าการฝึก AI ให้คิดเก่งๆเนี่ยครับไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปพยายามปรับทุกคำให้มันดีขึ้นมันคือว่าเราต้องโฟกัสปรับเฉพาะคำที่สำคัญให้มันถูกคิดถูกทางก็พอแล้วก็คิดว่าน่าจะจบประมาณนี้ครับสำหรับ paper Beyond the 80-20 rules นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกการเทรน AI ไปอีกขั้นหนึ่งเลยฮะใช้แค่ 20% ก็เพียงพอแล้วขอบคุณที่รับชมครับแล้วก็เจอกันใหม่เปเปอร์หน้าครับสวัสดีครับ